สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเก่าต่างดาวพบกับผมกฤษธนิตวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องการทดสอบจรวดของจีนให้ฟังโดยการทดสอบนี้เป็นการทดสอบลงจอดจรวดครั้งแรกของจีนเรื่องราวจะเป็นยังไงมาฟังกันเลยครับการทดสอบนี้เริ่มขึ้นเมื่อวันที่10กรกฎาคม2026ที่ผ่านมานี่เองโดยจรวดที่ใช้ทดสอบคือจรวด Long March 10B ปล่อยที่ฐานปล่อยอวกาศเชิงพาณิชย์ในไหหนานตัวจรวดเป็นจรวดประเภท2ท่อนนะครับมีบูสเตอร์อยู่ข้างล่างแล้วก็มีจรวดนำส่งอยู่ข้างบนตัวบูสเตอร์นะครับใช้เครื่องยนต์ YF-100K จำนวน7เครื่องใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันก๊าซสำหรับจรวดหรือที่ชื่อว่าเคโรซีนผสมกับออกซิเจนเหลว ส่วนจรวดนำส่งด้านบนนะครับใช้เครื่องยนต์ YF-219 จำนวน1เครื่องใช้เชื้อเพลิงมีเทนและออกซิเจนเหลวจากสเปคดังกล่าวเราจะเห็นว่าจรวด Long March 10B นะครับใช้เครื่องยนต์ตระกูล YF เป็นหลักแล้วเครื่องยนต์ตระกูล YF เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับเครื่องยนต์ YF-100K และ YF-200K เป็นจรวดที่จีนพัฒนาขึ้นเองและผลิตขึ้นเองทั้งหมดครับโดยเครื่องยนต์ YF-100K สร้างต้นแบบสำเร็จเมื่อวันที่2มิถุนายน2017จากนั้นก็ใช้เวลาปรับปรุงมาอีกประมาณ7ปีกับอีก6เดือนนะครับจึงสามารถนำมาใช้งานครั้งแรกได้เมื่อวันที่30พฤศจิกายน2024จากนั้นก็ถูกนำมาใช้กับจรวด Long March 10B ตัวนี้ดังนั้นเครื่องยนต์ YF-100K เนี่ยมีอายุราวๆ9ปีกับอีก1เดือนแล้วนะครับณวันที่ทดสอบจรวด Long March 10B ตัวนี้ส่วนเครื่องยนต์ YF-219 เครื่องยนต์ตัวนี้เพิ่งเริ่มพัฒนาในเดือนกันยายนคศ2024และสร้างต้นแบบสำเร็จเมื่อวันที่26เมษายน2026หรือก็คือปีนี้เองจากนั้นเพียงแค่2เดือนก็ถูกนำมาใช้จริงกับจรวด Long March 10B ตัวนี้ต่อไปเราจะมาดูว่าแล้วเมื่อเอาจรวด Long March 10B ตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับจรวด Falcon 9ของ SpaceX จรวด Long March 10B มีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรบ้างเรามาดูกันเลยครับ จุดแข็งของจรวด Long March 10B คือมันมีแรงขับเยอะกว่าจรวด Falcon 9ของ SpaceX โดยมันมีแรงขับอยู่ที่ 8.73 เมกะนิวตันในขณะที่จรวด Falcon 9 มีแรงขับอยู่ที่ 7.605 เมกะนิวตันเท่านั้น แต่มันก็ยังมีจุดอ่อนที่ด้อยกว่าจรวด Falcon 9 ของ SpaceX อยู่อีก2ข้อ นั่นก็คือข้อที่1น้ำหนักบรรทุกที่น้อยกว่า โดยจรวด Long March 10B สามารถบรรทุกน้ำหนักขึ้นไปที่วงโคจร LEO ได้เพียง 16 ตันเท่านั้น ในขณะที่จรวด Falcon 9 สามารถบรรทุกได้ 22.8 ตัน ข้อที่2น้ำหนักจรวดมากกว่าจรวด Long March 10B มีน้ำหนักโดยรวมอยู่ที่ 760 ตัน ในขณะที่จรวด Falcon 9 มีน้ำหนักเพียง 549 ตันเท่านั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมจรวด Long March 10B ถึงสามารถบรรทุก payload ได้น้อยกว่าจรวด Falcon 9 ทั้งที่จรวด Long March 10B มีแรงขับมากกว่าจรวด Falcon 9 สำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการอวกาศนะครับอาจจะสงสัยว่าจรวด Long March 10B เนี่ยเป็นของใครนะครับผู้ที่พัฒนาจรวด Long March 10B ก็คือรัฐบาลจีนนะครับส่วนจรวด Falcon 9 เป็นเอกชนของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับโดยการทดสอบจรวด Long March 10B ในครั้งนี้เป็นการทดสอบปล่อยจรวดขึ้นไปที่วงโคจร LEO แล้วนำกลับมาลงจอดได้สำเร็จเป็นครั้งแรกนะครับก่อนหน้านี้ก็มีบริษัทเอกชนของจีนที่สามารถปล่อยจรวดและนำกลับมาลงจอดได้เช่นกันแต่เป็นการปล่อยที่ระดับความสูงไม่กี่กิโลเมตรเหนือพื้นดินเท่านั้นไม่ได้ขึ้นไปถึงระดับวงโคจร LEO แบบนี้นะครับ
แล้วระบบลงจอดของจีนที่ใช้บนเรือในครั้งนี้ก็ค่อนข้างมีความพิเศษเมื่อเทียบกับทางฝั่งตะวันตก ถ้าเราไปดูระบบลงจอดของบริษัท SpaceX หรือ Blue Origin นะครับพวกเขาจะใช้วิธีการติดตั้งขาหยั่งให้จรวดนะครับหรือถ้าเป็นยาน Starship ก็จะใช้ตัวTower แล้วก็มี Chopstick ในการคีบตัวบูสเตอร์ที่กลับมาลงจอด แต่ว่าจรวด Long March 10B ของจีนในครั้งนี้มีปรัชญาการออกแบบที่แตกต่างออกไป โดยพวกเขาสร้างโครงเหล็กขนาดใหญ่ไว้บนเรือ ตัวโครงเหล็กจะมีเคเบิลอยู่ภายในและมีปล่องสี่เหลี่ยมอยู่ตรงกลาง จรวดจะเคลื่อนที่ลงมาในแนวดิ่งแล้วลงมาในปล่องนี้ เมื่อจรวดเข้ามาถึงตำแหน่งที่เหมาะสม ตัวเคเบิลนะครับทั้ง4ด้านจะบีบจรวดเข้ามาให้อยู่ตรงกลาง โดยจะมีเคเบิลทั้งส่วนบนและส่วนล่างเพื่อประกบจรวดไม่ให้เกิดอาการแกว่ง จากนั้นเมื่อเครื่องยนต์ของจรวดดับลงนะครับตัวกริดฟินของจรวดก็จะไปเกาะอยู่กับเคเบิลเหล่านี้ทำให้สามารถลอยอยู่กลางอากาศได้ จากวิดีโอทดสอบจรวด Long March 10B นี้เราจะเห็นว่าจรวดกลับมาลงจอดได้สำเร็จก็จริงนะครับแต่ว่าส่วนบนของจรวดเราเห็นมีควันสีดำพวยพุ่งออกมาซึ่งยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรนะครับผู้เชี่ยวชาญหลายคนคาดว่าเกิดจากการเผาไหม้ของน้ำมันเชื้อเพลิงไฮดรอลิกซึ่งระบบไฮดรอลิกนี้มีส่วนสำคัญในการควบคุมกริดฟิน ดังนั้นการลงจอดได้สำเร็จในครั้งนี้จึงถือว่าค่อนข้างจะโชคดีมากๆสำหรับจรวด Long March 10B นะครับแต่วิธีการลงจอดแบบนี้ไม่ใช่ว่าจีนเป็นคนคิดค้นขึ้นเป็นคนแรกนะครับบริษัท Blue Origin ได้ยื่นจดสิทธิบัตรการลงจอดแบบนี้เมื่อปี 2017 และได้รับความคุ้มครองเมื่อปี 2020 โดยในสิทธิบัตรที่ Blue Origin ได้จดเอาไว้มีรายละเอียดดังนี้นะครับ 1. จรวดลดระดับลงในแนวดิ่ง 2. มีตะขอหรืออุปกรณ์เกี่ยวติดกับตัวจรวด 3. โครงสร้างภาคพื้นมีสายเคเบิลหลายเส้นพร้อมช่องลงจอด 4. เมื่อจรวดผ่านช่องลงจอดสายเคเบิลจะเลื่อนเข้าหากันและเกี่ยวกับจรวด 5. ระบบสามารถติดตั้งบนโครงสร้างลอยน้ำได้ นี่คือคุณสมบัติ 5 ข้อของสิทธิบัตรที่บริษัท Blue Origin จดเอาไว้ในปี 2017 นะครับ แล้วเพื่อนๆคิดว่าระบบลงจอดของจีนนี้เหมือนหรือแตกต่างกับระบบลงจอดที่บริษัท Blue Origin ได้จดสิทธิบัตรไว้อย่างไรหรือไม่ ลองแสดงความคิดเห็นกันไว้ใต้คลิปนี้กันดูนะครับ อย่างไรก็ตามความสำเร็จของจีนในครั้งนี้ทำให้จีนเป็นประเทศที่2ที่สามารถนำจรวดกลับมาลงจอดได้สำเร็จในขณะที่ฝั่งยุโรปและรัสเซียยังไม่ประสบความสำเร็จในการนำจรวดกลับมาลงจอดแบบนี้แต่ประเทศที่3อาจจะไม่ใช่ยุโรปหรือรัสเซียก็ได้นะครับเพราะเพียงแค่1 วันถัดมา ญี่ปุ่นก็ได้เริ่มทดสอบจรวดของพวกเขาเช่นกันภายใต้ชื่อโครงการว่า RVX โดยการทดสอบของญี่ปุ่นเป็นการทดสอบคล้ายๆกับ Grasshopper ของ SpaceX ซึ่งผมจะมาเล่าให้ฟังในคลิปหน้าส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวรอชมในคลิปหน้านะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ